วัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนารีบุญรัตน์นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอความหมายของหลักสูตรค่ะ คำว่าหลักสูตรนะคะ มาจากภาษาอังกฤษคือ curriculum มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินว่า career แปลว่าทางวิ่งหรือลู่วิ่งที่นักกีฬาวิ่งเข้าสู่เส้นชัยค่ะ ความหมายของหลักสูตรนะคะ ได้มีนักวิชาการได้ให้คำนิยามและความหมายไว้ดังนี้ค่ะแฟรงคลิน บัฟฟิตต์นะคะ ได้ให้ความหมายไว้ว่า หลักสูตรเป็นรายวิชาหรือเนื้อหาที่กำหนดไว้ให้ผู้เรียนได้เรียนค่ะวิลเลอร์นะคะ ได้ให้ความเห็นไว้ว่า หลักสูตรหมายถึงมวลประสบการณ์การเรียนรู้ ซึ่งโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาให้กับผู้เรียนค่ะชาร์ป ปาซาอิกนะคะ และแฮมตัน หลักสูตรคือแผนที่ประกอบไปด้วยจุดมุ่งหมายของการศึกษา ประสบการณ์และการเรียนรู้ ซึ่งจัดไว้ในลักษณะที่ง่ายต่อการประเมินผลค่ะคำลงเบอร์สีนะคะกล่าวว่า หลักสูตรคือแผนที่มีการออกแบบหรือจัดทำขึ้นเพื่อแสดงถึงจุดมุ่งหมาย การจัดเนื้อหากิจกรรม และประมวลผลประสบการณ์ในแต่ละโปรแกรมการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการในด้านต่างๆตามจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้ค่ะสำหรับความหมายของหลักสูตรนะคะ ก็สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ จากการที่นักวิชาการหลายๆคนนะคะ ได้ให้ความหมายของหลักสูตร เราก็พอสรุปได้ว่าหลักสูตรเนี่ยหมายถึงแนวการจัดประสบการณ์และหรือเอกสารที่มีการจัดทำเป็นแผนการจัดสภาพการเรียนรู้หรือโครงการจัดการศึกษาโดยมีการกำหนดวิธีการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเกิดผลการเรียนรู้ตามจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายที่ตามที่หลักสูตรกำหนดไว้นะคะสำหรับวันนี้ความหมายของหลักสูตรที่ดิฉันนำมาเสนอก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ